แล้วก็จ้วงจ้ะแม่จ้วงไปเลยแบบนี้จ้ะแม่แล้วก็เป็นไงคะดีหอมจริงๆเพราะเป็นหอมกลิ่นเขาเรียกอะไรอะเครื่องเทศนั่นแหละใช่เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงขออีกคำหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับจูนและเฟิร์นวันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการ Thailand Street Foodวันนี้นะคะเราอยู่กันแถวย่านบรรทัดทองถามว่าอะไรเด็ดมีอะไรแนะนำร้านเขาก็บอกอยู่แล้วว่าชื่ออะไรก็ต้องเป็นข้าวซอยนะคะที่มาแล้วก็ต้องลองว่ามันจะแตกต่างกับร้านอื่นๆยังไงทำไมเขาถึงดังและมีหลายสาขาขนาดนี้นะเดี๋ยวเราไปกันเลยไปกันจ้าระวังรถนะแม่ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะกับร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามที่ดังๆเขานะคะก็คือจะมีเป็นข้าวซอยแต่ว่าที่เขารีเควสต์มาก็คือเป็นข้าวซอยหมูกรอบทุกคนปกติไม่เคยจริงปะเนี่ยจริงที่อื่นเนี่ยเห็นไหมไม่เคยรู้ใช่ไหมเพราะปกติก็จะเป็นข้าวซอยน่องไก่ข้าวซอยเนื้อปกติที่นี่มีข้าวซอยหมูกรอบซึ่งตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าโจนกับพี่เฟิร์นเนี่ยชอบกินหมูกรอบมากมันต้องโดนนะคะแม่แล้วเราก็จะได้มารู้กันว่าแบบเขาจะเด็ดขนาดไหนจัดไปเนาะพี่จูนโอ้ยทุกคนมันต้องฟินแน่ๆมันไม่ใช่แค่น่ากินนะคือกลิ่นหอมมากตอนนี้ชุดนี้นะคะทุกคนเขาเรียกว่าออเดิร์ฟเมืองทำไมเขาถึงเรียกว่าออเดิร์ฟพี่ยาเหมือนแล้วกับแม่มากินแบบกินก่อนที่เราจะมาเป็นจานหลักใช่ไหมก่อนที่จะกินข้าวซอยอะไรอย่างนี้แบบกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนฝูงกินยังไงคะคนพื้นเมืองเขาจะกินให้ดูนะคะว่ากินยังไงนะคะหยิบแค่หมูขึ้นมานะคะแล้วก็จ้วงจ้ะแม่จ้วงไปเลยแบบนี้จ้ะแม่แล้วก็เป็นไงคะดีเหรอคะงั้นขอชิมเป็นน้ำพริกอ่องนะคะในเมื่อพี่ย่าชิมเป็นน้ำพริกหนุ่มไปแล้วต้องอย่างนี้แหละแม่ได้ผักจ้ะไม่กินผักมาแล้วทุกคนเราสั่งไปเยอะมากเพราะว่าเราอยากลองหลายอย่างมากอันนี้ป้าที่ทีเด็ดใช่แล้วก็ขอแนะนำทีเด็ดของร้านที่เป็นซิกเนเจอร์ข้าวซอยหมูกรอบไม่เคยเห็นที่ไหนค่ะทุกคนค่ะเป็นครั้งแรกนะคะที่เคยได้กินข้าวซอยหมูกรอบเพราะว่ายังไม่เคยเห็นร้านไหนเนี่ยทำข้าวซอยหมูกรอบนะคะปกติที่กินก็จะคือเป็นข้าวซอยเบสิกที่เป็นหมูกับเนื้อเนาะพี่ยาแล้วก็ไก่ใช่หอมจริงๆเพราะเป็นหอมกลิ่นเขาเรียกอะไรเครื่องเทศนั่นแหละใช่เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงมีความเข้มข้นเค็มเผ็ดก็คือลงตัวบวกกับหมูกรอบดีมากทุกคนขออีกคำหนึ่งนะคะส่วนของเฟิร์นนะคะเป็นข้าวซอยเนื้อดูเนื้อที่เขาให้มาค่ะใหญ่มากและเส้นเขาก็เยอะมากเช่นกันมาชิมกันเลยค่ะขอชิมที่เนื้อก่อนแบบเพียวๆนี่ค่ะหอมจริงตุ๋นกี่วันนุ่มไม่ไหวอร่อยผู้ชมเอ้ยถ้าเต็ม10ให้จนให้9ค่ะสำหรับข้าวซอยหมูกรอบหักไป1คะแนนที่เป็นคนกินเยอะทุกคนชามเล็กไปนิดนึงคือจริงๆแล้วมันพอดีสำหรับคนอื่นเลยเหรอเรากินเยอะใช่โอเคงั้นก็คงเต็ม10ค่ะทุกคน อ
ค่าเพราะว่าชามหนึ่งเนี่ยราคาประมาณ 69 บาท ซึ่งไม่แพงเพราะว่าอย่างเรากินเยอะแล้วก็สั่งคนละ2ชามกรุบอะไรประมาณนี้ถึงจะอิ่มนะคะสำหรับคนทั่วไปก็คือชามเดียวอยู่จุดคิดว่า ต้องกินเยอะขนาดไหนอะ น่าสีดูสิ ยังไม่หมดนะคะออเดิร์ฟก็คือยังเหลืออยู่ จะกินหมดไหมนะ โอ้ เดี๋ยวเราขอตัวไป ได้ เก็บที่เราสั่งมาก่อนนะคะชาแดก็ ดูหน้า เรา อิ่มไม่ไหวแล้ว ภาพตัดจากเมื่อกี้ก็คือล้านลามากเพราะว่าหิวก็คือสวะบามไปเยอะอยู่ จริง นะคะ ก็ดูจากชามก็น่าจะรู้ขออนุญาตเช็ดปากแบบปากเลย คนที่อยากมากินนะคะก็ร้านนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามสเตเดียมวันสามารถจอดรถแล้วก็เดินข้ามถนนมาได้ แต่ไปข้ามทางม้าลายนะคะ ถ้าเดินข้ามแบบพวกเรา รถเยอะมาก อาจจะโดนรถชนค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสยามไม่ไกลมากก็ใครที่แบบผ่านมาแถวนี้แวะมาลองได้กับร้านข้าวซอยรำดวนฟ้าห้ามค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามพวกเรา2คนด้วยว่าในคลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปทานร้านไหนกัน ใช่แล้ว จะต้องเป็นร้านที่เด็ดและอร่อย ฝากด้วยนะคะ กับรายการ Thailand Street Food